แต่จริงๆประเทศไทยยังถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ปลอดภัยที่สุดเราไม่รู้สึกเสี่ยงถ้าเดินออก3 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2ย่านสุขุมวิทหรือที่ไหนเราไม่รู้สึกภัยต่อชีวิตเราไม่รู้สึกว่าเราจะโดนจี้หรืออะไรไทยยังน่าอยู่จริงๆสวัสดีครับช่วงนี้มีคนถามบ่อยว่าเฮ้ยเจคิดว่าจะมีวันกลับประเทศไหมเนื่องจากว่าเรามีเหตุการณ์หลายอย่างที่กำลังเกิดขึ้นเห็นชาวต่างชาติกำลังกลับกันเยอะคุณเจคิดจะกลับไหมแล้วมีอีกบางคนที่ถามว่าเจคิดว่าเมืองไทยยังน่าอยู่ไหมก็ผมขออนุญาตใช้เวลาวันนี้นะครับในคลิปนี้ที่จะตอบทั้ง2คำถามนะครับผมคิดว่าจะกลับประเทศบ้างไหมแล้วเมืองไทยยังน่าอยู่ไหมก็เราต้องดูสถานการณ์ปัจจุบันในไทยเราเห็นว่า 1. ตม.กำลังเข้มงวดมากยิ่งขึ้นทำให้การอยู่เมืองไทยสำหรับชาวต่างชาติยากยิ่งขึ้นถึงแม้ว่าเป็นเรื่องวีซ่าเป็นเรื่องธนาคารก็โหเรารับสารพัดข้อความจากธนาคารเนื่องจากว่าในระบบมันระบุว่าเราเป็นชาวต่างชาติถึงแม้ว่าเรามี13หลักมี ID ไทยมีทุกอย่างแต่ยังเห็นว่าไม่ได้เกิดในไทยไม่ได้เป็นคนไทยฉะนั้นเรามีข้อจำกัดกับเลือกธนาคารก็มันทำให้เราคิดเฮ้ยจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยเหรอผมอยู่ประเทศนี้มาเกือบ30 ปีนะครับแต่ยังมีข้อจำกัดที่คนเพิ่งมาถึงประเทศไทยต้องโดนผมก็โดนเช่นกันนะครับก็น่าคิดเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้ตลอดจะไม่มีวันที่เรารู้สึกว่าเป็นบ้านจริงหรือไม่เราได้ข่าวเรื่องการฟอกเงินเรื่อง Grey Money เป็นเงินสีเทาที่กำลังเข้ามาถึงแม้ว่าจะเป็นจีนรัสเซียยูเครนมีหลายๆเหตุการณ์ทั่วโลกที่กำลังเกิดขึ้นแล้วบังเอิญเขาตัดสินใจว่าเฮ้ยน่าจะย้ายไปอยู่เมืองไทยดีกว่าก็สำหรับคนไทยอาจจะน่าภูมิใจเนาะที่ทั่วโลกอยากจะเลือกมาอยู่ประเทศไทยแต่เข้าใจรัฐบาลก็ต้องทำอะไรบางอย่างเพราะว่ามันดึงดูดทั้งคนดีและคนที่ไม่ดีมาอยู่ร่วมกันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องสงครามนะครับก็เห็นสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ระหว่างไทยกับเขมรมันทำให้หลายคนคิดว่าเฮ้ยมันจะอันตรายไหมถ้าอยู่ต่อมันจะเป็นอะไรหรือเปล่ามันน่ากลับไหมก็อันนี้น่าคิดเหมือนกันแล้วมีสงครามที่กำลังเกิดขึ้นที่พม่าเหมือนกันมันทำให้ทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ค่อยมั่นคงนะครับมีคนอพยพจากฝั่งพม่าแล้วมีเรื่องที่เขมรกำลังเกิดขึ้นมีคนกำลังอพยพมาจากรัสเซียยูเครนแล้วที่อื่นๆเข้ามาอยู่ที่นี่หมดเลยแล้วเราไม่รู้ว่าความไม่มั่นคงนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าหรือมันจะแปลงสถานการณ์ให้มันไม่น่าอยู่มากยิ่งขึ้นหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งที่ผมต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องการศึกษาของลูกสาวนะครับลูกสาว5 ขวบใกล้จะ6 ขวบแล้วทุกวันนี้อยู่โรงเรียนนานาชาติแต่นี่คือปีสุดท้ายที่โรงเรียนนั้นแล้วต่อไปปีหน้าผมก็ต้องเลือกโรงเรียนใหม่โอ้โหเคยดูค่าเทอมถ้าต้องเข้าโรงเรียนนานาชาตินะครับผมเคยทำคลิปปีที่ผ่านมาเรื่องนี้นะครับแต่ตั้งแต่ผมทำคลิปนั้นถึงตอนนี้โหมันพุ่งขึ้นมาจนไม่รู้จะคิดอะไรนะครับราคาปานกลางนะครับถ้าเป็นโรงเรียนที่ใช้ได้ที่ภาษาอังกฤษเขาจะออกมาพูดเหมือนเจ้าของภาษาก็เห็นว่ามาตรฐานปีหนึ่งปีแรกนะน่าจะหมดไปประมาณ1 ล้านบาทถึง 1.5 ล้านบาทถ้าอยากจะเข้าโรงเรียนมาตรฐานของโรงเรียนนานาชาติในกรุงเทพซึ่งโอ้โหบางทีเราคิดรับไม่ได้การศึกษามันไม่ได้เลิศอลังการขนาด1 ถึง 1.5 ล้านบาทถ้าไปออสเตรเลียก็ถ้าเข้าโรงเรียนทั่วๆไปนะครับการศึกษามันเกิดฟรีเขามีสิทธิ์ที่จะเรียนแต่ถ้าจะเข้าโรงเรียนเอกชนนะครับก็แพงที่สุดดีที่สุดอาจจะไม่ถึง1 ล้านบาทด้วยซ้ำหรืออาจจะล้านนิดๆแต่ทีนี้เราเห็นว่าในไทย1 ล้านบาทก็เป็นมาตรฐานต่อ1 ปีสำหรับเด็กคนหนึ่งแล้วพอมันจะขึ้นมัธยมมันจะยิ่งพุ่งไปใหญ่นะครับก็เราต้องคิดมันน่าอยู่ไหมก็ถ้าสรุปสั้นๆเรื่องที่เราต้องคิดก็คือเรื่องความปลอดภัยเรื่องความมั่นคงเนื่องจากมีเหตุการณ์สงครามมีเรื่องมิจฉาชีพมากยิ่งขึ้นมีเรื่องธุรกิจสีเทาๆเถื่อนๆที่กำลังจะเข้ามาพวกแก๊งต่างๆกำลังเข้ามา
ก็มันจะปลอดภัยไหมเรามีเรื่องค่าครองชีพแพงยิ่งขึ้นถ้าเทียบกับ10ปีก่อนโอ้โหมันแพงขึ้นจริงๆค่าการศึกษาแล้วถ้าเราดูทั่วๆไปนะครับเรื่องแบบคุณภาพของชีวิตประเทศไทยยังน่าอยู่ไหมผมคิดจะกลับออสเตรเลียไหมคิดจะกลับประเทศไหมตอบง่ายๆนะครับผมคิดว่าณตอนนี้นะครับไม่มีวันที่ผมคิดจะกลับไปอยู่ออสเตรเลียเมืองไทยยังน่าอยู่ที่สุดในโลกที่ออสเตรเลียตอนนี้ผมยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่จริงๆเขาหย่ากันตั้งแต่ผม2 ขวบเขาก็แยกกันอยู่แต่ภายใน2 ปีที่ผ่านมาเขาต้องย้ายจากซิดนีย์ซึ่งเขาอยู่ซิดนีย์ตลอดชีวิตมาก็คุณพ่อเขาเกิดฟิจิแต่เขาอยู่ซิดนีย์50 กว่าปีสุดท้ายเขาต้องย้ายจนได้นะครับเพราะว่ามันแพงเกินไปค่าบ้านค่าคอนโดค่าการเช่าหรือการซื้อบ้านมันแพงเวอร์คนไม่มีปัญญาซื้อบ้านหรือเช่าบ้านก็แม้แต่ก่อนนะตอนยังเด็กๆอยู่เป็นเรื่องปกติถ้าจบม.6 เราจะเข้าไปเรียนต่อคนส่วนใหญ่ก็อาจจะทำงานบ้างเป็นพาร์ทไทม์จ็อบเขาก็เก็บเงินบ้างเพื่อที่จะสะสมเงินพอที่จะจ่ายเงินก้อนหนึ่งพอถึงมหาลัยอาจจะซื้อบ้านหลังแรกแล้วรัฐบาลจะช่วยแล้วเขาจะผ่อนบ้านพออายุ 25-30 เขามีบ้านของตัวเองแล้วต่อไปเขาจะสามารถใช้บ้านหลังนั้นเป็นค้ำที่จะไปกู้เงินต่อแล้วก็ซื้อไปเรื่อยๆเราคิดว่าพออายุ 30-40 ยังน้อยคนก็เป็นเจ้าของบ้านสักหลังหนึ่งแต่หลายคน 2-3 หลังตอนนี้โอ้โหไม่มีทางนะครับที่ซิดนีย์นะถ้าเป็นบ้านธรรมดาก็2 ล้าน3 ล้าน4 ล้านเหรียญออสเตรเลียก็ประมาณ2 ล้านเหรียญสหรัฐที่จะอยู่กลางเมืองถ้าจะออกชานเมืองนิดนึงครับก็เป็นหลักล้านเหรียญแล้วกว่าคนจะมีเงินเดือนพอที่จะไม่ใช่แค่ซื้อบ้านได้แต่แค่แบบเอาเงินก้อนแรกที่จะกู้เงินได้แทบจะไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าหางานยากด้วยเงินเดือนตอนนี้ก็ยังต่ำอยู่มันไม่ได้ขึ้นตามค่าบ้านพวกนี้ฉะนั้นค่าบ้านค่าครองชีพมันแพงขึ้นแต่เงินเดือนมันไม่ได้ขึ้นในอัตราเดียวกันฉะนั้นการอยู่ออสเตรเลียตอนนี้ยากมากถึงคุณพ่อกับคุณแม่เขาตัดสินใจว่าเขาจะย้ายออกไปอยู่ที่อื่นที่เขาสามารถอยู่สบายได้ก็ถึงแม้ว่าค่าครองชีพในไทยแพงที่ออสเตรเลียแพงกว่าแล้วคุณภาพของชีวิตมันแย่ลงที่ออสเตรเลียไม่มีทางที่จะใช้ชีวิตแบบที่เราใช้กันอยู่ที่นี่นะครับเราเห็นในไทยนะยังเหมือนยุคตั้ง20 ปี30 ปีก่อนที่คนใช้กันอยู่ประเทศตะวันตกคนก็ยังเดินห้างบ้างอยากจะไปเทอร์มินอลอยากจะไปพารากอนไปเดินห้างคนไทยก็ยังเดินกันอยู่ยังชอบไปดูหนังยังชอบไปนู่นนั่นนี่ขนาดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ทุกวันมีโอกาสที่จะไปไหนถ้าอยากไปอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปเทคอยากจะไปเต้นก็ได้ไม่ต้องรอเป็นเดือนเป็นปีแต่ที่ออสเตรเลียนะโหทุกอย่างมันปิดมันไม่มีแบบนี้มันแล้วไม่ใช่ว่าทุกวันอยากจะไปไหนก็จะมีที่ไปได้ชีวิตมันเปลี่ยนไปยิ่งตั้งแต่โควิดนะครับมีธุรกิจหลายอย่างที่ปิดไปตั้งแต่โควิดคนก็เริ่มติดบ้านก็สั่งอาหารก็ส่งมาที่บ้านดูหนังก็ดูที่บ้านอยากจะเจอเพื่อนก็อาจจะคุยกันออนไลน์แต่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนในไทยก็ยังมีชีวิตนอกบ้านบ้างเราสามารถไปเที่ยวไปเจอเพื่อนไปทำนู่นนั่นนี่เพราะเรายังมีชีวิตอยู่ที่มีชีวิตชีวาแล้วถ้าเทียบราคาของการใช้ชีวิตแบบสนุกในไทยกับชีวิตที่ไม่ค่อยสนุกอยู่ออสเตรเลียยังแพงกว่าหลายเท่าไม่มีทางที่จะกินนอกบ้านบ่อยเท่าที่เรากินในไทยประสบการณ์ต่างๆที่ลูกสาว5 ขวบหรือใกล้จะ6 ขวบมีอยู่ในกรุงเทพก็โหมันสุดยอดอยากจะไปกินข้าวอยากจะไปเที่ยวอยากจะดูละครเวทีอยากจะเรียนนู่นนั่นนี่ในกรุงเทพนะครับมีโอกาสเยอะแยะมากมายแล้วราคาถ้าเทียบกับออสเตรเลียมันแค่เสี้ยวหนึ่งก็เมืองไทยยังน่าอยู่ประสบการณ์ที่เด็กมีได้มันมากกว่าที่มีอยู่ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียก็มีธรรมชาติอยากจะเดินในป่าอยากจะไปทะเลก็ยังมีอยู่แล้วอาจจะสามารถทำมากกว่าที่ทำในไทยเนื่องจากอากาศมันอำนวยการเดินกินบรรยากาศข้างนอกที่ออสเตรเลียแต่ถ้ามองภาพกว้างนะครับไทยยังสบายกว่ายังน่าอยู่กว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ที่ออสเตรเลียถ้าเทียบกับสมัยเด็กๆนะครับเราถือว่าตอนนี้เป็น nanny state คืออะไรคือรัฐบาลเป็นพี่เลี้ยงของเรารัฐบาลก็จะตีมือถ้าพูดผิดทำผิดคิดผิดก็โดนตีทุกวันนี้คนแค่ส่งข้อความแบบ Line เขาใช้ WhatsApp นะครับคนก็ยังต้องขึ้นศาลติดคุกถ้าพูดในสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับความคิดของรัฐบาลแล้วพวกตะวันตกก็ยังมีหน้าที่จะมาเทศมาว่าคนไทยว่าเรื่องเสรีภาพของการพูดนู่นนั่นนี่ไทยก็ต้องปรับนู่นนั่นนี่แต่ถ้าเรามองโลกตะวันตกตอนนี้เราเห็นว่ามันมากกว่าประเทศไทยอีกนะครับมีเสรีภาพมากกว่าที่ประเทศไทยถ้าเทียบกับการเสรีภาพของการพูดที่ออสเตรเลียหรืออังกฤษหรือสหรัฐก็แม้แต่ก็สภาพ nanny state ที่ออสเตรเลียทำให้ไม่อยากจะกลับไปอยู่เรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตในประเทศไทยเสรีกว่าการอยู่ออสเตรเลียอีกหลายเท่าแล้วเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องความปลอดภัยถ้าดูออสเตรเลียตอนนี้เราจะเห็นเรื่องของฆาตกรรมเรื่องแก๊งเรื่องคนที่โดนจี้โดนอุ้มหลายเรื่องที่เกิดขึ้นที่ออสเตรเลียมีหลายที่ที่ทุกเมืองทุกรัฐของออสเตรเลียถ้าค่ำแล้วก็ไม่กล้าเดินมันไม่ปลอดภัยมีแก๊งมีอะไรที่เดินเขาอาจจะกระชากกระเป๋าหรือคนพกมีดก็มันไม่น่าอยู่จริงๆเราออกไปเราต้องระมัดระวังนี่คือสาเหตุที่หลายคนเขาตัดสินใจที่จะอยู่บ้านเห็นที่สหรัฐก็เหมือนกันเห็นโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเขาอยากจะจัดการเรื่องวอชิงตันดีซีเพราะว่าหลายปีแล้วที่คนไม่กล้าออกจากบ้านจนเขาต้องส่งทหารกำลังทหารเข้าไปจัดการถึงทุกวันนี้คนก็สามารถออกไปนั่งกินในร้านอาหารได้ที่ออสเตรเลียก็มีบางที่ที่คล้ายๆกันนะครับคนไม่กล้าเดินออกนอกบ้านไม่ใช่ทุกที่แต่มีหลายที่ที่ยังเป็นแบบนี้แต่ผมบอกตรงๆได้ว่าในไทยนะครับถ้าอยู่กรุงเทพเป็นเมืองที่ใหญ่มากถึงแม้ว่าเขาบอกว่ามีอะไรเถื่อนๆอะไรมาจากต่างประเทศอะไรก็ไม่รู้แต่จริงๆประเทศไทยยังถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ปลอดภัยที่สุดเราไม่รู้สึกเสี่ยงถ้าเดินออก3 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2ย่านสุขุมวิทหรือที่ไหนเราไม่รู้สึกภัยต่อชีวิตเราไม่รู้สึกว่าเราจะโดนจี้หรืออะไรไทยยังน่าอยู่จริงๆรู้สึกว่าการอยู่ที่นี่ยังปลอดภัยกว่าการอยู่ออสเตรเลียถ้าอยู่ในเมืองซิดนีย์หรือเมลเบิร์นหรือบริสเบนที่ออสเตรเลียนะถ้านั่งรถไฟแล้วมองคนแบบผิดวิธีนิดนึงนะครับก็มันจะกลายเป็นเรื่องที่ไทยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นคนไทยทำยังไงก็ยิ้มทักคุยมันคนละเรื่องก็อยู่เมืองไทยปลอดภัยอยู่เมืองไทยอยู่สบายอยู่เมืองไทยคุณภาพของชีวิตยังดีกว่าแล้ววัฒนธรรมไทยยังเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ได้ judge ใครมันไม่ได้หาว่าโอ้คนนี้คิดแบบนี้คนนี้คิดแบบนี้ไม่อยากจะคุยเห็นตอนนี้เขาเรียกว่าเป็น polarized อยู่ต่างประเทศเรื่องความคิดต่อเรื่องการเมืองเป็นเรื่องหลักตอนนี้ที่ประเทศตะวันออกว่าเป็นซ้ายหรือขวาแต่ที่ไทยถ้าออกไปกับเพื่อนๆเราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เราคุยเรื่องสนุกเราไม่จำเป็นต้องคิดมากเรื่องศาสนาเรื่องการเมืองเรื่องนู่นนั่นนี่คนอยากจะใช้ชีวิตแบบสุขสบายแล้วนี่คือสาเหตุที่ผมคิดว่าไม่มีวันที่อยากจะกลับไปอยู่ออสเตรเลียประเทศไทยยังน่าอยู่จริงๆนะครับขอขอบคุณที่ติดตามมาด้วยนะครับถ้ายังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมนะกดติดตามแล้วก็กดกริ่งไปด้วยนะครับจะได้ alert กับคลิปต่อไปผมเจนะครับไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ